พักเที่ยงใครเอาน้ำปลาขึ้นห้องมาวะคันมากคันแบบทุกวินาทีที่หายใจอ่ะก็เลยไปคัดดามาเยอะประธานสีมาจีบนะคะ Geeky Academy Welcome to Geeky Academy วันนี้นะคะเราจะพูดถึงกลิ่นขอต้อนรับคนที่มีกลิ่นที่หอมที่สุดเป็นคนที่กลิ่นหอมที่สุดในประเทศไทยนะคะน้องเพชรค่ะ กีหอมที่สุดในประเทศไทย ใช่ สวัสดีค่ะสวัสดีชาวกีกี้ทุกท่าน ชาวกีกี้ทุกท่านอุ้ยชอบเรียก ได้ไหม ทีนี้คนที่มาดูเนี่ยโชว์นี้เราจะเรียกว่าชาวกีกี้ ชาว กี กีกี้ กี้ Academy ที่เธอมาวันนี้ใน หรอ ปีของกลิ่น เพราะว่าเป็นคนที่กลิ่นหอมที่สุด คือกินเนสบุ๊กเรคคอร์ดไว้เลยว่ากีหอมที่สุดในโลกและจักรวาล นาซาใด เรื่องดวงดาวนะคะ รวมตัวกันในวันที่น้ำเพชรนะคะ กีกี้ออกมานะคะ ๆ ไม่จะอย่าไปเชื่อนะ เชื่อไม่มีอะไรน่าเชื่อเลยนะคะตอนนี้กลิ่นกีกี้ของเธอเป็นยังไงคะน้ำเพชร เราต้องบอกตรงๆว่าแล้วแต่วันแล้วแต่กิจกรรมที่เราทำ โอเค ถ้าเราอยู่ห้อง Air Conditioner ทั่วไป มันก็มี Air ความเย็นฉ่ำสบายๆฟีลแบบทุ่งหญ้าสวรรค์นาแต่สมมติว่ามันแห้งแรงหรือเปล่าวะ ก็แห้งแล้งในพื้นที่ที่เย็นไงเป็นแบบคอนทราสต์กันนิดหน่อยแต่ว่าอยู่ด้วยกันได้นะคะ จินตนาการมาอันดับหนึ่งแย่ แต่ถ้าวันไหนเนี่ยแหละ วันที่ออกแดดวิ่งทำกิจกรรมเหงื่อแตกนั่นแหละ มีกลิ่นประจำตัว ออกมานิดหน่อย ถ้ามันมีกลิ่นขึ้นมาเราจะต้องรีบล้างหรือรีบจัดการใดๆให้ดีขึ้น เคยได้กลิ่นกีเพื่อนไหม เดี๋ยวมีเรื่องพีคกว่านั้นต้องรอดูให้จบคลิป คือเราเคยนั่งเรียนอยู่แล้วแบบพักเที่ยงใครเอาน้ำปลาขึ้นห้องมาวะ คือมันกลิ่นน้ำปลาเลยอ่ะ เราก็หาไม่มีถุงน้ำปลาสักถุงขณะที่ก้มใต้โต๊ะอะเอ๊ะ มันอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยก็เฉลยกีเพื่อน ส่งกลิ่นน้ำปลาแบบนี้เลย ไม่ได้ขำเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่น่าอายนะแต่ขำเพราะว่าการเล่าของเธอ มันไม่ควรเป็นเรื่องที่น่าอายกลิ่นกีเนี่ยเป็นเรื่องปกติและธรรมชาติคือทุกคนมีได้ ถ้าเรารู้สึกว่าเรามีกลิ่นอะอะไรที่เราดูแลเป็นอย่างแรก เราจะทำยังไง หายาต้องพบแพทย์ก่อนอย่างแรกเลยคือเพชรไปพบแพทย์แล้วเพชรก็ถึงรู้ว่าตัวเองเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบเนาะณตอนนั้น แต่พอโตมาเนี่ยพอเรามีปัญหาอย่างเช่นตกขาวหรืออะไรก็ตามอ่ะคือฉันก็เริ่มจากการไปพบแพทย์ก่อนใช่คุณหมอเขาจะแนะนำให้ใช้ตัวยาสอดหรือว่าตัวเจลใช่คือพอเราใช้อ่ะคือติช่าเนี่ยเคยเป็นเชื้อราคันมากคันแบบทุกวินาทีที่หายใจอ่ะแล้วคันทั้งวันคันแบบแปลกแล้วพอตกขาวอ่ะมันไม่ใช่เป็นตกขาวแล้วมันคือเชื้อรามันจะเป็นเหมือนกับชีสมันจะเป็นชีสสีขาวๆแล้วมันคันมากก็เลยไปพบแพทย์เหมือนกันซึ่งพอไปนะเขาจะมีแนะนำว่าเธออยากจะแบบว่าเอาแบบกินเลยไหมหรือเอาแบบสอดได้ไหมcomfortable กับอะไรเราอ่ะชอบสอดแล้วมันจบไงสอดแล้วจบแล้วสอดรู้สึกว่ามันไปถึงที่มันอ่ะเคยตั้งแต่ช่วงที่แบบว่าสอดเข้าไปปุ๊บนอนรอแป๊บเดียวหรือว่านอนตอนก่อนหลับอะไรเงี้ยมันจะได้อยู่ในนั้นทำไปในแบบได้การแนะนำที่ถูกต้องแล้วใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีอะทุกคนเลิศอันนี้ก็แนะนำถ้าสมมติใครที่มีปัญหาไม่ต้องกลัวไม่ต้องอายนะไปหาคุณหมอไปพบแพทย์ได้เลยใช่แล้วก็เขาจะแนะนำอย่างถูกวิธีมาดีกว่าเราแบบว่าไปเสี่ยงหรือปล่อยทิ้งไว้ใช่บอกเลยนะถ้าเกิดบางอย่างมันรักษาไม่กี่วันหายจบด้วยนะแต่บางคนอายมัวแต่อายคันกีเป็นอาทิตย์เป็นเดือนอย่างเงี้ยไม่ไหวเด้อแล้วมันจะเบ่นไปเรื่อยๆมันทิ้งแย่ไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ที่เรามาทำกีกี้ Academy เนี่ยคืออยากมาคุยเรื่องของกีให้มันเป็นเรื่องที่พูดได้เป็นเรื่องแบบไม่ต้องอายมีอะไรรักษาแป๊บเดียวไปตรวจกันนะจ๊ะผู้หญิงอย่างเราอาจจะเคยเจอปัญหาน้องสาวมีกลิ่นแล้วรู้ไหมคะว่าเกิดจากอะไรคนใกล้ตัวก็เคยมีปัญหาเรื่องกลิ่นของน้องสาวจนต้องไปหาข้อมูลมาบ้างว่าทำไมน้องสาวถึงมีกลิ่นแล้วก็ได้คำตอบมาว่าหนึ่งในสาเหตุของน้องสาวที่มีกลิ่นเกิดจากความไม่สมดุลของค่าความเป็นกรดด่างของช่องคลอดจึงทำให้เกิดภาวะช่องคลอดอักเสบจากแบคทีเรียจะมีกลิ่นเหม็นคาวปลามีตกขาวเป็นสีใสหรือสีออกเทาโดยปกติแล้วการที่น้องสาวเกิดภาวะช่องคลอดอักเสบจากแบคทีเรียมีวิธีรักษาโดยการกินยาและการใช้ยาสำหรับช่องคลอดซึ่งจะช่วยบรรเทาอาการของภาวะช่องคลอดอักเสบจากเชื้อแบคทีเรีย Canes Balance เจลสำหรับช่องคลอดอักเสบจากแบคทีเรียที่สามารถช่วยบรรเทาอาการของภาวะช่องคลอดอักเสบที่เกิดจากแบคทีเรียได้ด้วยนะคะโดยการฟื้นฟูความสมดุลค่าความเป็นกรดด่างลดกลิ่นไม่พึงประสงค์บรรเทาอาการตกขาวที่ผิดปกติและเสริมสร้างแบคทีเรียดีซึ่งคือ Lactobacillus ให้กลับสู่สภาวะธรรมชาติค่ะวิธีใช้ก็ง่ายมากเลยค่ะแค่เราบิดแผ่นปิดปลายหลอด
นอนราบแล้วค่อยๆสอดคอของหลอด Canes Balance เข้าไปในช่องคลอดจนสุดแล้วค่อยบีบหลอดเพื่อดันผลิตภัณฑ์ออกมาบีบจนเจลหมดหลอดแล้วก็ทิ้งไปแนะนำให้ใช้ Canes Balance ก่อนเข้านอนเนื่องจากการนอนราบจะช่วยให้เจลติดอยู่ภายในช่องคลอดได้ดีขึ้นเจลอาจจะไหลย้อนออกมาได้บ้างอาจจะใส่แผ่นอนามัยไว้ก็ได้ค่ะและที่สำคัญแนะนำให้ใช้ต่อเนื่อง7 วันวันละ1 หลอดนะคะและถ้ามีอาการผิดปกติเช่นตกขาวมีกลิ่นเหม็นหรือเป็นหนองคันบริเวณช่องคลอดควรมาพบแพทย์ไม่ควรซื้อผลิตภัณฑ์มาใช้เองอยากจะแนะนำให้สาวๆหันมาใส่ใจดูแลน้องสาวของเรากันให้ดีนะคะทุกคนรู้ไหมว่ากลิ่นของกีอะมันมาจากการกินด้วยเธอว่ามีช่วงไหนที่แบบกลิ่นมันสเปเชียลนิดนึงจากการกินมันจะมีช่วงที่หนูกินส้มตำปูปลาบ่อยมาก แล้วมันไม่ใช่แค่กลิ่นเว้ยพี่ชามันคือตกขาวเพชรเพิ่งรู้ว่ามันมาจากการที่เพชรชอบกินปูเค็มอ่ะจนเพชรไปหาหมออ่ะหมอบอกว่าหนูต้องงดนะลูกงดบ้างแบบไม่ใช่กินได้ไหมกินได้แต่ว่าต้องงดบ้างพวกส้มตำหรืออาหารเขาเรียกแสลงในใจยับคอตาประมาณนี้อาหารเนี่ยไม่ใช่เรื่องกี่นะคือถ้าเกิดบางอาหารเนี่ยมันมีกลิ่นตัวด้วยเราจะสังเกตว่าคนบางประเภทบางพวกเนี่ยเขากินอาหารประเภทนั้นเขาจะมีกลิ่นตัวของลักษณะของเขาฝั่งเราเนี่ยส้มตำปูปลาร้ามันมาไงแต่มันก็จะมีความหมักความดองของมันที่จะส่งผลต่อกลิ่นกีได้นะจ๊ะซึ่งถามว่าอันตรายมันไม่ได้อันตรายแต่ว่าเราจะใช้กีเราในเวอร์ชันไหนอะถ้าเกิดแบบว่าเราไม่ได้ใช้แบบไม่มีหัวลงไปข้างล่างตรงนี้ก็อาจจะไม่เป็นไรกรณีที่มีคนแบบไปเข้าไปเฮลโลไปวิสิตเขาก็อาจจะว่าลดแบบหมักดองไปได้อาจจะช่วยได้อันนี้นะคะเป็นเรื่องของกลิ่นคือเธอมั่นใจในกี่เปอร์เซ็นต์มั่นใจในกีมากมีความมั่นใจมาจากอะไรมาจากความเข้าใจก่อนกีฉันถามว่ามันมีกลิ่นไหมมันก็มีกลิ่นบ้างมันมีแบบตกขาวก็มีอะไรเงี้ยแต่พอเราเข้าใจแล้วว่ากีเรามันฟังก์ชันยังไงมันเกิดความมั่นใจเพราะแบบว่ามันธรรมชาติไงแต่พอเราแบบมาเสิร์ชเรื่องกีแล้วเข้าใจเรื่องกีมันรู้สึกแบบว่า actually this is amazing กีเธอนี่เป็นบุญตาเธอแล้วถ้าเรายิ่งได้รสชิมมันนะโอ้ยแบบบอกเลยเธอนี่คือแบบเธอทำบุญมากับอะไรที่มาเจอกีฉันทุกครั้งเนี่ยที่ฉันมีเซ็กส์กับไม่ว่าจะเป็นชาติไหนนะที่ฉัน represent ประเทศไทยมาก Thailand ก็เลยค่อนข้างตั้งใจแล้วก็รู้สึกว่ากีเราเนี่ยเราดูแลดีคือพอเราแบบมีปัญหาเราก็แก้น้องแล้วพอเราแก้เสร็จเรามั่นใจ move on เลยจบกีกี้แฟตทุกคนรู้ไหมคะว่าผู้หญิงเราในทุกวันนี้เนี่ยมีความกังวลในเรื่องของกีเรามากไม่ว่าจะเป็นเรื่องสีเรื่องกลิ่นต่างๆเข้าใจนะว่ามันไม่ผิดปกติเลยที่จะกังวลแต่ต้องเข้าใจพื้นฐานของกีกี้เราก่อนเพราะกลิ่นคาวอ่อนๆที่กีกี้ของเรามาจากการทำงานของแบคทีเรียและการปล่อยฮอร์โมนซึ่งเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาต่างๆของเดือนเช่นช่วงเวลาที่มีประจำเดือนหลังออกกำลังกายหรืออาหารการกินแต่ถ้าเกิดกีกี้เริ่มส่งสัญญาณเปลี่ยนไปเช่นมีกลิ่นคาวนั่นอาจจะบ่งชี้ได้ว่าแบคทีเรียในกีกี้กำลังลดลงหรือกีกี้กำลังเสียสมดุลความเป็นกรดด่างนั่นเองค่ะอย่าลืมดูแลสมดุลกีกี้ให้บาลานซ์กันนะคะส่วนสีคล้ำของกีกี้เกิดจากการสะสมของเมลานินหรือผลจากการเสียดสีซึ่งเป็นเรื่องปกติที่แตกต่างกันตามกรรมพันธุ์ซึ่งจะสัมพันธ์กับสีผิวของเราจริงๆแล้วความหลากหลายทางธรรมชาติของร่างกายเราเนี่ยคือสิ่งที่ทำให้เราเป็นเอกลักษณ์และก็สวยงามออกไปตามแต่ละบุคคลสาวๆสุดท้ายแล้วเนี่ยอย่าให้เรื่องของกลิ่นหรือเรื่องของสีเนี่ยมาทำให้เราขาดความมั่นใจเพราะคุณคือคนที่สวยที่สุดในแบบของคุณเองกีกี้แฟตมันมีช่วงหนึ่งที่เพชรเข้าโรงพยาบาลเพราะว่าเพชรติดเชื้อเพราะว่าเพชรไปเข้าห้องน้ำสาธารณะแล้วช่วงนั้นด้วยความที่ว่าเราวัยรุ่นด้วยอ่ะเราไม่ได้แบบมีการฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ราดน้ำก่อนอะไรเราก็คือฉี่คือราดเสร็จปุ๊บกลับ พอเรากลับนั่นแหละคืนนั้นก็คือปวดท้องน้อยมากแล้วก็ตกขาวแบบสนั่นไหลออกมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วกลิ่นก็คือแบบเป็นกลิ่นแปลกๆคือไม่เคยพบเจอกลิ่นนี้มาก่อนสรุปวันนั้นเพชรเข้าโรงพยาบาลต้องไปให้ยาฆ่าเชื้อคือนอนโรงพยาบาลเลยเขาเป็นอะไรเขาบอกว่าเป็นอะไรติดเชื้อทางเดินปัสสาวะโอเคการติดเชื้อในท่อปัสสาวะเนี่ยคนก็คิดว่าอุ้ยติดเชื้ออย่างนี้แปลว่าต้องไปมีเซ็กหรือเปล่าไม่ใช่ทุกอย่างไม่เกี่ยวเลยคือการที่สุขลักษณะของเราอะหรือว่าบางทีภูมิเราตกมันมีแบคทีเรียอยู่แล้วคือทุกคนแบคทีเรียมันมีอยู่แล้วรอบตัวแต่ยิ่งเราไปแบบว่าไปที่ห้องน้ำสาธารณะการดูแลไม่ดีหรือดูแลดีแต่ช่วงนั้นภูมิตกก็เป็นได้ใช่เพราะฉะนั้นคืออย่ามองข้ามเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติที่แบบผู้หญิงเกิดได้ทุกคนฉันขอถามเลเวลความเจ็บท้องน้อยไหมคือมันนานกี่ชั่วโมงนะมันก่อนที่มันจะออกผลน่ะไอ้ความปวดท้องน้อยมันคงแบบสเตเบิลของมันอยู่แล้วแต่ฉี่ไม่หยุดเลยทั้งคืนฉี่ไม่หยุดเลยทั้งคืนฉี่จนฉี่เป็นเลือดออกมามันหนักถึงขั้นนั้นเลยใช่แล้วเพชรแบบ
เฮ้ยไม่ได้มันไม่ได้นอนเลยมันฉี่ตั้งแต่แบบหัวค่ำยันเช้ายันตี 5จนเช้ามาคือแม่พาไปหาหมอหน่อยไม่ไหวแล้วคือการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะที่แท้ทรูและหลายๆคนเป็นหรือที่เรียกอีกชื่อว่าฉี่คั่นใช่ ขอบคุณที่มาแชร์มานะคะเพราะว่าจะบอกจริงๆนะหลายคนเคยเป็นจริงๆดิฉันยังไม่เคยเป็นรู้สึกโชคดีอะแต่ทำไมไม่เคยเป็นวะ หรือว่าเธออาจจะเป็นคนที่ภูมิไม่ได้ตกด้วย แต่ช่วงนั้นคือเพชรป่วยบ่อยด้วยมันเกี่ยวหลายอย่าง แต่ก็แนะนำนะใครที่เข้าห้องน้ำสาธารณะแนะนำให้ราดน้ำก่อนหรือว่าราดให้ทั่วห้องน้ำ แต่ว่าเธอไม่ลาดก่อนเลยเหรอตอนนั้น ไม่รู้ก็เลยไม่ราดหนึ่งคือมันก็ไม่ได้สกปรกขนาดนั้น มันก็ แล้วมันก็ ดู น้ำมันก็ใสมันก็ไม่ได้ดูแบบมีอะไรค้างอยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ย เธอว่ามันช่วยไหมอันนี้ถามแค่แบบเชิง practical เชิงใช้จริงอะเธอว่าการที่มันฉี่อะเธอไม่นั่งในโถเธอนั่งอย่างนี้ไหมเธอฉี่อย่างนี้ไหม คือหลังจากนั้นเพชรซอกคอฉี่ห้องน้ำสาธารณะทุกรอบยกเว้นลิลลี่แบบขี้อ่ะอันนั้นก็จะแบบนั่งเลยเพราะว่ามันสควอตนานไม่ได้มันปวดลิลลี่แปลว่าขี้สำหรับกระเทยใช้พูดกัน แต่ฉันมีคำถาม ว่า แล้วพอคนมันสวยบางทีมันก็ช่วยไม่ได้อยู่เนาะมีคนเข้ามาแล้วถ้าเกิดยูไม่พร้อมอะยูมีเวปฏิเสธยังไงให้มันแบบเสียน้ำใจเขาน้อยที่สุด เอาตรงๆตอนนี้ไม่ได้มีเข้ามา ไม่มี แล้ว เหรอ รู้ว่าจะต้องมีเวย์ปฏิเสธยังไงใช่แล้วในต๊อกตอนนี้ก็คือคนเสิร์ชว่าน้ำเพศอะไร คนยังไม่มั่นใจในเพศหนูเลยว่าหนูคือผู้หญิง ใช่คือเพราะอะไรเธอได้อันนี้เธอมาแล้วก็มาเคลียร์ หนึ่งเลยอาจจะเป็นเพราะว่าเพชรเป็นผู้หญิงคนเดียวที่อยู่ในแก๊งฮิวหวีสองคือเพชรประกวดนางงามเวทีที่เป็นรวมทั้งผู้หญิงและกระเทยรวมกันอ้าวที่ได้รองหนึ่งนี่คือกระเทยเหรออีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่มองได้เป็นกระเทยได้ค่ะบางวันอยากเป็นก็เป็นอะไรก็ได้ที่อยากเป็นค่ะ โอเค น้ำเพชรยูทำยังไงให้ตัวเองแบบคือสวยแล้วแต่ความมั่นใจฉันเคยเห็นคนสวยหลายคนที่ไม่มั่นใจนะแต่นี่คือคนสวยแบบมั่นใจทำยังไง มันโหนกด้วย มันหนอกสุด คือทำยังไงเหรอเพชรจะมีคำพูดกับตัวเองไว้ตลอด ความมั่นใจจะทำให้เราไปสู่จุดที่ดีในชีวิต ๆนี่ เพชรเคยเป็นคนหนึ่งที่โคตรขี้อายโคตรไม่มั่นใจจะต้องหลบอยู่หลังห้องหลังมุมคือหลบตลอดไม่พูดเป็นคนขี้อายมากจนวันหนึ่งเพชรเปลี่ยนตัวเอง มันมีอะไรหรือเปล่าที่สปาร์คความเปลี่ยน มีคือเพชรโดนเพื่อนๆล้อบ่อยแบบอีเด๋ออะไรอย่างเงี้ย เธอนะ หัว เพชร ไว เป็นคน มาก แบบนั่งน้ำลายยืดอ้าปากอะจนกระทั่งวันหนึ่งแบบเราโดนด่าแล้วเรารู้สึกว่าฉันนั่นแหละจะเป็นแบบอีน่าเกลียดอีเป็ดขี้เหร่ที่กลับมาสวยกลับมามั่นใจให้ได้ใช่หลังจากนั้นเพชรก็เริ่มพรูฟตัวเองให้แบบมีความมั่นใจขึ้นเราชอบอะไรหนึ่งเราชอบร้องเพลงไปร้องเพลงจนได้เป็นนักร้องโรงเรียนละโอเคสักเซส1 ข้อ อุ้ยเธอมีแพลนเกมแพลนเลยนะฉันชอบมาก ต้องอย่างนี้เลย พอเป็นนักร้องโรงเรียนคนเห็นเราเยอะผู้ชายก็โอเค น้องคนนี้น่าจีบเลยเนี่ยนักร้องโรงเรียนเราก็โอเคร้องเพลงไปมันยังสวยไม่พอว่ะ ยังไม่พอเหร คือ อมันได้เป็นแค่นักร้องโรงเรียนแต่สุดท้ายเขาก็ทิ้งเราไปคุยกับเพื่อนที่เป็นดัมเมเยอร์ กูขำซิสเต็มโรงเรียนนี่เนาะ ไป เป็นนักร้องโรงเรียนก็ยังต้องไปเสียไปให้ดัมมาเยอะเนาะ ก็เลยไปคัดดัมเมเยอร์ประธานสีมาจีบนะคะคือเราต้องทำอะไรที่มั่นใจที่เป็นกิจกรรมของคนมั่นใจของคนสวยงามทำ แล้ว นางงามประกวดเลยสวยนักใช่ไหมประกวดหน้าตาไม่ดีก็จะประกวดจนสวยได้อะ แล้วสุดท้ายถ้าเรามีชื่อเสียงสปอนเซอร์ก็จะเข้ามาเอง นี่ ใช่เราต้องมั่นใจตัวเองก่อนต่อให้หน้าเราจะไม่ได้สวยมากหรือว่าคนอื่นจะไม่ได้มามั่นใจในหน้าเราต้องมั่นใจเราต้องกีฟความเป็นโพสิทีฟให้ตัวเราทุกวัน งั้นขอเป็นเมสเสจให้สาวๆที่ดูอยู่หน่อย คือถ้าไม่กล้ามันก็ไม่ได้เริ่มสักที ถ้าเราไม่ลองกล้าที่จะมั่นใจไม่กล้าที่จะเชื่อในตัวเองว่าเราทำได้อะเราก็จะต้องอยู่ที่จุดเดิมเพราะฉะนั้นเพชรเชื่อว่าความมั่นใจสามารถสร้างสิ่งดีๆให้ชีวิตได้มากสร้างเม็ดเงินสร้างชื่อเสียงสร้างตัวตนให้เราได้เพราะฉะนั้นคือทำไปเหอะอะไรที่เราอยากทำหรือว่าเราใฝ่ฝันอะตั้งใจแล้วก็มั่นใจในตัวเองเอาตัวเองไปให้ถึงจุดนั้นให้ได้แล้วในหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเรื่องกีกี้ก็ตามนะคะถ้าเกิดปัญหาไปพบแพทย์ให้มันแก้ไขปัญหาตรงนั้นแล้วมันจะทำให้เรามั่นใจพอเรามั่นใจเราจะกล้าใช้ชีวิตมากขึ้นอันนี้แหละอยากจะบอก แล้วทุกคนนะคะเหมือนกับกีเราเนี่ยต่อให้เรามีสีผิวกีที่รู้สึกว่าอุ้ยมันไม่สวยหรืออะไรอะแต่ในชีวิตจริงเนี่ยมันมีสีธรรมชาติที่สวยงามมันมีกลิ่นที่ธรรมชาตินะคะที่มันไม่พูดถึงแบบปลาเค็มที่เหม็นเกินไปนะอันนั้นอาจจะมีปัญหาแต่ว่ากลิ่นธรรมชาติของมันสีธรรมชาติเนี่ยเราแบบแฮปปี้ในแบบของเราเป็นได้ค่ะก่อนจากกันไปฝากเลยค่ะฝากช่องทางต่างๆมีอะไรและมีน้อง ก็ตอนนี้ก็ทำ YouTube อยู่เหมือนกันชื่อเพชรน้ำดีค่ะแต่ไม่ค่อยได้ลงแต่ว่าหลังๆจะเริ่มมาลงละลงไลฟ์สไตล์ทั่วไปแล้วก็ TikTok น้ำเพชรค่ะ NXMPZ IG เหมือนกันครับ
นี่นะคะ ไปดูได้ engagement ดีมาก ใครอยากเข้านะคะ เชิญที่นางได้เลย คือตอนนี้มาแบบสุดๆแล้วฮอตสุดๆแล้วนะคะ ใครนะคะที่ชอบ Geeky Academy ของเรานะคะ EP นี้น้ำเพชรมาอีกแล้วนะคะมาน่าจะสร้างความไวรัลได้เลย ช่วยมาคอมเมนต์นะคะมีอะไรมาคุยกันมาแชร์กันได้นะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกลิ่นเรื่องสีเรื่องความมั่นใจคอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์นะคะเป็นกำลังใจให้ทีมเราด้วยนะคะ thank you ค่ะแล้วก็ฝาก Geeky Academy ด้วยนะคะ ชาวกิกกี้ทุกคน บ๊ายบายชาวกิกกี้แล้วเราเรื่องนี้แบบถ้าเกิดพออยู่ในแก๊งอะแล้วยูมีการคุยกันไหมเขาคุยอะไรกันบ้างอะ พอเราอยู่กับพี่ๆ LGBT เราก็อยากรู้ว่าการมีอะไรทางประตูหลังเป็นยังไงบ้าง เราก็ถามแต่เราไม่ได้ลองนะ เราถามทุกคนเพื่อจะได้ทางออกว่าทำยังไงที่มันจะแบบแฮปปี้ที่สุด พี่ๆเขาก็จะแนะนำเลยพี่เอแคร์ เขาแนะนำว่าอะไร คือคนหนึ่งที่อธิบายละเอียดมาก โอ้โหแล้วไล่เพชรไปทำเลย